ร้านป้าเนี่ยของเขาแท้100%เลยนะตูนราคาเนี่ยก็เป็นกันเองเจ้าของเนี่ยเขานำเข้าสินค้ามาจากอเมริกาเลยนะเคยคุยกับเขาแล้วเขาให้ความรู้ให้รายละเอียดดีมากๆแถมของเขาเนี่ยนะสต็อกแน่นเอียดโอ้โหของเพียบมากๆพร้อมส่งก็มีพรีออเดอร์ก็ได้สั่งปุ๊บส่งปั๊บแสนซับปุ๊บสั่งปั๊บสนใจสั่งซื้อรายละเอียดอยู่ด้านล่างนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ที่ description ด้านล่างนะครับสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะในการเล่นกีฬานะคะทุกๆคนเนี่ยก็รู้ดีค่ะไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทไหนก็ตามทีนะคะถ้ามีการเล่นตุกติกสกปรกนอกเกมเนี่ยนะคะมันจะสร้างอันตรายให้กับเพื่อนๆนักกีฬาร่วมอาชีพค่ะโดยเฉพาะกีฬาบาสเกตบอลค่ะที่นักกีฬาแต่ละคนเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะคะแอดมินเอถ้ามีการเล่นตุกติกสกปรกนอกเกมเนี่ยค่ะมีโอกาสเลยนะคะที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยบาดเจ็บหรือบางคนถึงกระทั่งจบอาชีพไปเลยก็ได้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ยังคงมีนักกีฬาบางคนค่ะที่ชอบเล่นตุกติกเล่นสกปรกเรียกว่าทำกันจนเป็นนิสัยเลยค่ะนักกีฬาเพื่อนๆร่วมอาชีพเนี่ยเห็นหน้าปุ๊บรู้เลยว่าโอ้เดี๋ยวมาอีกแน่เลยค่ะคนนี้ต้องระมัดระวังกันให้ดีเลยถ้าเล่นกับคนนี้วันนี้ค่ะเราก็มี10อันดับนักบาส NBA นะคะที่ชอบเล่นตุกติกเล่นสกปรกค่ะเจตนาให้เพื่อนๆร่วมอาชีพเนี่ยบาดเจ็บมาเสนอให้ทุกคนได้ชมกันค่ะเรามาเริ่มกันที่อันดับ10เลยค่ะแมทธิวเดราเวโรวานะคะกาจากออสเตรเลียจอมพุ่งล้มค่ะสำหรับแมทธิวเดลาเวโดวาเนี่ยครับเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าบุคลิกท่าทางของเขาเนี่ยมันไม่น่าจะใช่ผู้เล่นที่เล่นสกปรกตุกติกได้เลยแต่ถ้าเกิดย้อนกลับไปเนี่ยนะครับในช่วงปี 2015 เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเรบรอนเจมส์เนี่ยกลับมาอยู่คลิฟแลนด์อีกครั้งนึงเนี่ยนะครับมันเลยทำให้พวกเราเนี่ยสามารถได้รับชมคลิฟแลนด์คาวาเลียร์ได้มากขึ้นเพราะว่าแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็ต้องการรับชมการเล่นของเรบรอนเจมส์ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เราได้ชมการเล่นของแมทธิวเดลาเวโดวาไปด้วยโดยปริยายพอเราเห็นเขาเล่นนะครับโดยเฉพาะในเพลย์ออฟเนี่ยในปีนั้นเนี่ยโอ้โหตอนนั้นนี่เขายั่วประสาทยั่วอารมณ์คู่แข่งได้เก่งมากๆครับอย่างยกตัวอย่างเจอกับทัชกิฟสันในสมัยที่อยู่กับชิคาโกบูลส์นะครับจังหวะล้มแล้วเนี่ยเจ้าตัวก็ยังมีการหนีบขาครับเป็นการยั่วอารมณ์โอ้โหตอนนั้นเนี่ยทัชกิฟสันเนี่ยหงุดหงิดสะบัดขาเหมือนจะเตะเนี่ยโดนฟาวล์เทคนิคและที่ชัดเจนมากๆที่ทำให้เขาโดนตราหน้าว่าเป็นผู้เล่นที่สกปรกเนี่ยนะครับก็คือซีรีส์ที่เจอกับแอตแลนตาฮอคส์ครับโอ้โหตอนนั้นเนี่ยล้มทับใส่กับคายคอเวอร์จนไม่สามารถเล่นต่อได้เลยครับท่าไม้ตายของเขาเนี่ยครับคือจังหวะพุ่งล้มทับจังหวะแย่งบอลครับเขาจะทิ้งตัวใส่บริเวณเข่าบริเวณข้อเท้าของคู่ต่อสู้เลยครับซึ่งถ้าหากโชคร้ายเนี่ยนะครับเอ็นไขว้หน้าเนี่ยฉีกได้เลยนะครับเอ็นไขว้หน้าเข่าเนี่ยใช่ครับถือว่าแย่เลยครับหลังจากที่เก็บคายคอเวอร์ไปเรียบร้อยแล้วครับเกมถัดมาเนี่ยเจอกับอัลฮอร์ฟอร์ดนี่ก็พยายามล้มทับใส่อัลฮอร์ฟอร์ดดีที่อัลฮอร์ฟอร์ดนี่ดีดหนีหลบทันครับไม่งั้นเนี่ยโอ้โหมีโอกาสเจ็บนะฮะเนี่ยน่ากลัวมากๆครับถ้าเกิดเจอผู้เล่นแบบนี้เรียกว่ามีชื่อเสียงทางด้านการเล่นสกปรกจริงๆนะคะถ้าเจอเนี่ยต้องระวังเลยค่ะถ้าเข้าบอลแบบ50-50เนี่ยโอ้โหน่ากลัวจริงๆอ่ะเรามาต่อกันที่อันดับ9เลยค่ะประธานสมาพันธ์ผู้เล่นจอมแสบคนหนึ่งอย่างคริสพอลนะคะสำหรับคริสพอลเนี่ยครับก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเขาไม่น่าจะเป็นคนที่เล่นตุกติกนะดูตัวเล็กๆด้วยนะคะใช่ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเขาเป็นผู้เล่นที่พิษสงรอบตัวเลยครับอาวุธนี่เพียบจริงๆครับนอกจากการเล่นที่ชาญฉลาดของเขาในสนามแล้วเนี่ยครับลูกตุกติกลูกต่อของเขาเนี่ยเพียบจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นการฟาดเป้าไม่ว่าจะเป็นการดึงแขนไม่ว่าจะเจตนาอัดคู่แข่งแต่ละเพลย์เนี่ยนะครับหากไม่ระวังหรือว่ากรรมการเนี่ยไม่ทันเกมจริงๆเนี่ยเจ็บตัวฟรีแน่นอนครับยังดีนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยมันมีระบบภาพช้าสมมุติว่าคริสพอลเนี่ยอาจบางคนเนี่ยล่วงลงไปแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาสามารถกรรมการเนี่ยสามารถขอดูภาพช้าได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นและแน่นอนครับตอนนี้กล้องมันเต็มสนามไปหมดเลยเนี่ยไม่สามารถรอดพ้นจากสายตาของกรรมการหรือว่าจะเป็นแฟนๆในสนามไปได้แน่นอนครับเพื่อนๆลองคิดนะครับถ้าสมมุติว่ามีผู้เล่นแบบนี้อย่างคริสพอลเนี่ยแล้วเพื่อนๆไปเจอตามแบบสวนสาธารณะหรือต้องไปเล่นด้วยเจอแบบนี้เนี่ยโอ้โหเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันต้องจบด้วยการทะเลาะวิวาทแน่นอนครับโอ้โหเพราะว่าแต่ละดอกนี่แบบโหดจริงๆฮะมีอยู่เพลงนึงค่ะมิเน่อันนี้นี่จำติดตาติดใจดูเลยค่ะโหเล่นกับเลบรอนเจมส์ค่ะคริสพอลเนี่ยโดดขึ้นไปอีท่าไหนไม่รู้ค่ะลงมาเนี่ยหนีบแขนเลบรอนติดแขนมาอย่างนี้เลยค่ะเลบรอนนี่แบบเจ็บแขนสะบัดแขนเลยอ่ะดีนะคะนี่ที่ไม่เป็นไรนี่ขนาดเพื่อนซีกันนะคะเนี่ยสำหรับคริสพอลเนี่ยค่ะถือว่าเป็นที่รู้ดีในวงการเลยนะคะน่าจะย้อนยุคกลับไปอยู่ยุค90จริงๆเลยค่ะคนนี้เวลาเล่นบาสในสนามทำแบบนี้ไม่ดีนะคะเพื่อนขอซับดีกว่าอันนี้ไม่ใช่แล้วขอไลค์ด้วยนะเรามาต่อกันที่อันดับ8เลยค่ะคาร์ลมาโลนนะคะปีกผู้มีท่อนแขนมหึมาค่ะสำหรับคาร์ลมาโลนเจ้าของฉายาเมลแมนเนี่ยครับหรือว่าบุรุษไปรษณีย์ที่การส่งบาสเข้าห่วงของเขาเนี่ยที่เหมือนบุรุษไปรษณีย์นะครับส่งจดหมายเข้าตู้ไปรษณีย์หน้าบ้านของทุกๆคนเนี่ยนะครับเขาเป็นอีกหนึ่งคนครับที่ถือว่าเป็นผู้เล่นที่สกปรกมากๆครับท่อนแขนของเขาเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตเนี่ยใหญ่กว่าท่อนขาของเราอีกโหใหญ่มากๆครับแล้วลองคิดดูนะครับว่าโดนแต่ละคนเข้าไปเนี่ยไม่แตกก็ล่วงทันทีครับเดนนิส รอดแมนนี่ก็เคยโดนมาแล้ว
ไมเคิลจอร์แดนนี่ก็โดนมาแล้วหรือจะเป็นเดวิดโรบินสันครับโอ้คนนี้นี่เหมือนโดนศอกกลับปึ๊กล่วงหลับกลางอากาศแล้วล่วงพับลงไปครับอันนี้น่ากลัวมากๆหรือจะเป็นสตีฟเนชครับโอ้โดนไปปึ๊กเดียวนี่โอ้ปากฉีกเลยนะครับน่ากลัวมากๆเพราะแข่งของคาร์เมโลนี่ใหญ่จริงๆแต่ที่หนักที่สุดแล้วก็เป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้เนี่ยครับนั่นคือศอกกลางอากาศครับใส่ไอเซโทมัสจอมแสบของดีทรอยต์พิสตันในยุคแบดบอยนี่แหละครับโอ้โหเรียกว่ากลางอากาศนะครับโป้งบวกเข้าไปเนี่ยคิ้วของไอเซโทมัสเนี่ยนะครับแตกทันทีเลือดอาบเต็มพื้นสนามเย็บไปกว่า40เข็มครับโอ้โหรุนแรงมากๆฮะอันนี้หูหวาดเสียวจริงๆนะคะเห็นแล้วนี่อันตรายน่ากลัวมากๆเลยค่ะเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลยจริงๆนะคะมีโอกาสจบอาชีพแล้วก็จบชีวิตได้เลยนะคะเนี่ยเรามาต่อกันที่อันดับ7ค่ะเมื่อพูดถึงคาร์เมโลนะคะเราก็ต้องพูดถึงคู่หูจอมแอสซิสต์ของเขาค่ะนั่นก็คือจอห์นสต็อกตันค่ะสำหรับจอห์นสต็อกตันเนี่ยครับก็คล้ายๆกับคริสพอลครับเป็นคริสพอลในเวอร์ชันยุค 90s ครับเพราะว่าเขาเนี่ยมีความสุขุมมีความนิ่งมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้เล่นกับสื่อกับทุกๆคนในสนามเลยครับมันเลยทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยโดนจับตามองจากกรรมการครับแต่หากย้อนกลับไปถามนักกีฬาในสมัยนั้นเนี่ยนะครับนอกจากคาร์มาโลแล้วเนี่ยก็จะมีชื่อของจอห์นสต็อกตันเนี่ยที่เข้ามาครับว่าเป็นผู้เล่นที่เล่นตุกติกเล่นสกปรกนอกเกมเนี่ยมากมายเลยครับเพราะว่าเขาเนี่ยมีความร้ายลึกครับมีพิษสงรอบตัวเหมือนกับคริสพอลเป๊ะเลยครับไม่ว่าจะเป็นการเน็บศอกไม่ว่าจะเป็นการดึงไม่ว่าจะเป็นการตั้งเซตสกรีนที่แบบมันผิดกฎและอย่างที่บอกครับว่าจอห์นสต็อกตันเนี่ยเป็นคนที่นิ่งเป็นคนที่สุขุมมีความสัมพันธ์ที่ดีดังนั้นเนี่ยกรรมการก็ไม่ค่อยจับตามองและย้อนกลับไปในสมัยนั้นเนี่ยไอ้เรื่องภาพช้าเรื่องรีวิวเรื่องกล้องต่างๆเนี่ยมันยังไม่เยอะแบบปัจจุบันครับถ้าเกิดกรรมการเนี่ยไม่เก๋าเกมจริงๆเนี่ยตามไม่ทันจริงๆครับโอ้ตอนนั้นนี่แบบไวมากๆจอห์นสต็อกตันเนี่ยแบบล้มนิดนึงก็อัดท้องนิดนึงก็โดนศอกมีบ้างเงี้ยยกตัวอย่างนะครับอย่างในนัดชิงปี 97-98 เนี่ยสตีฟเคอร์ครับทำหน้าที่หลักในการประกบใส่จอห์นสต็อกตันเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าโดนตลอดเลยครับมันจะเป็นการล้มแล้วมีทับใส่มีท้องใส่มีแถมศอกเรียกว่าสต็อกตันเนี่ยครับแถมจนสตีฟเคอร์เนี่ยเขารู้ซึ้งเลยว่าความแสบของจอห์นสต็อกตันเนี่ยมันมากแค่ไหนจริงๆฮะอย่างนี้นี่ถือว่าเล่นบาสแล้วก็มีของแถมด้วยนะคะมีเดไม่น่าเชื่อเลยนะคะจอห์นสต็อกตันค่ะเจ้าของสถิติการแอสซิสต์และการขโมยมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA เนี่ยเราเชื่อกันว่าเป็นสถิติที่จะไม่มีใครทำลายได้ด้วยนะคะเรามาต่อกันที่อันดับ6ค่ะ Draymond Green จอมแสบของ Warriors ค่ะสำหรับทีม Golden State Warriors เนี่ยนะครับ Draymond Green เนี่ยเปรียบไปแล้วก็เหมือนน้ำมันหล่อลื่นของทีมครับไม่ว่าจะเป็นการส่งต่างๆการเปิดเกมเร็วการส่งบอลให้เคอรี่ให้เครย์ทอมสันยิงแต่ละเพลย์เนี่ยมันทำให้เกมของ Warrior เนี่ยน่ากลัวมากๆครับแต่ในอีกมุมนึงเนี่ยนะครับเขาก็เหมือนเป็นตัวร้ายในทีมผู้ดีครับโอ้โหเพราะว่าเขาทำหน้าที่แบบตัวเปิดตัวชนตัวลุยกับทีมตรงข้ามไม่ว่าใครที่จะมาอัดทีมของเขาเนี่ยเขาจะเป็นหน่วยชนหน่วยเปิดหน่วยปกป้องเพื่อนคนนึงเลยครับแต่หลายๆครั้งเนี่ยนะครับมันก็เกินความจำเป็นครับมันเลยกลายเป็นลูกตุกติกลูกตอดลูกเล่นสกปรกนอกเกมที่มันไม่ควรจะทำครับยกตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆและเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจำได้แน่นอนนั่นก็คือจังหวะที่เขาเตะเป้าสตีเวนอดัมครับโอ้โหล่วงลงไปเลยครับอันนี้น่าสงสารมากๆแล้วมันไม่ควรทำคือมันฟาวไปแล้วเนี่ยยังมีจังหวะแถมปุ้งเข้าไปอีกเนี่ยโอ้โหมันไม่ดีเลยครับและสุดท้ายนะครับการควบคุมลมที่มันไม่ดีของเจ้าตัวเนี่ยมันก็ไปตอบแทนอย่างสาสมของเขาครับในนัดชิง NBA Finals ปี 2016 ครับโอ้โหโดนแบนโดนลงโทษห้ามแข่งครับอันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับสำหรับ Draymond Green นะคะคนนี้ค่ะถือว่าเป็นกำลังสำคัญของ Golden State Warriors เลยนะคะในนัดชิงปี 2016 ค่ะหากเขาเนี่ยคุมอารมณ์ได้ดีกว่านี้นะคะแล้วเขาไม่โดนแบนเนี่ยน่าคิดนะคะว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรเรามาต่อกันที่คนที่5นะคะเมื่อพูดถึง Draymond Green ค่ะขอย้อนกลับไปยุค 90s นะคะต้องไปเจอ Original จอมเกรียนค่ะทรงคล้ายๆกันเลยนะคะคนนี้นี่ถือเป็นสุดยอดจอมรีบาวด์เลยค่ะ Dennis Rodman ค่ะสำหรับเดนนิส รอดแมนเนี่ยครับเพื่อนๆที่ชมสารคดีกีฬาชื่อดังตอนนี้นะครับ The Last Dance เนี่ยจะเห็นความเป็นอัจฉริยะของเขาในการเล่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการคำนวณลูกที่มันจังหวะจะตกแล้วไปรีบาวด์เนี่ยนี่คือความอัจฉริยะของเขาแต่ในความอัจฉริยะนั้นมันเหมือนมีอารมณ์ศิลปินการที่จะดึงศักยภาพของเขาออกมาได้เนี่ยมันต้องเข้าใจตัวเขานี่คือความอัจฉริยะแต่ในความอัจฉริยะในการเล่นเนี่ยนะมันก็เต็มไปด้วยความแสบย้อนกลับไปตอนนั้นเนี่ยโอ้โหเขาอยู่กับดีทรอยต์พิสตันที่ชื่อว่าแบดบอยยุคแบดบอยเนี่ยนะฮะตอนนั้นเนี่ยไล่อัดไล่ทุบสกอตตี้พิปเพนกับไมเคิลจอร์แดนเป็นว่าเล่นสุดท้ายก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันพอมาอยู่ในยุคชิคาโกบูลส์ครับมาร่วมทีมกับสกอตตี้พิปเพนแล้วก็ไมเคิลจอร์แดนเนี่ยนะฮะเขาก็ยังมีลีลาครับมีการเล่นตุกติกจังหวะที่ยกตัวอย่างให้ดูเนี่ยนะเป็นจังหวะที่เขารับน้องครับรับอาเลนไอวอร์สันครับโอ้โหฝากท่อนแขนเอาไว้เหมือนฝากรักเอาไว้นี่แหละครับโอ้โหไอวอร์สันตอนนั้นนี่หัวเสียมากๆฮะนี่ก็เหมือนกันค่ะทำรายการไปเนี่ยต้องป้องกันดีๆนะคะ แน่นอนค่ะความมุ่งมั่นความเป็นอัจฉริยะของเขาเนี่ยต้องเอาเยี่ยงอย่างนะคะแต่การเล่นตุกติกเนี่ยอย่าเอาเยี่ยงอย่างเลยนะคะเรามาต่อกันที่ท็อป4กันเลยค่ะคนต่อไปเนี่ยนะคะถือว่าเป็นจอมโหดคนหนึ่งของวงการกันเลยทีเดียวค่ะนั่นก็คือรอนอาร์เทสค่ะสำหรับรอนอาร์เทสครับถือว่าเป็นผู้เล่นที่ขึ้นชื่อว่าเล่นหนักแล้วก็ไม่มีความกลัวใครครับ
เจอใครนี่พร้อมบวกพร้อมชนพร้อมใส่ทุกคนเลยครับและเมื่อทุกอย่างเนี่ยมันมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนกับการควบคุมอารมณ์ของเขาเนี่ยมันมีปัญหาครับอย่างที่เราเคยทำวิดีโอให้ดูเนี่ยครับว่าโอ้โหเจ้าตัวเนี่ยขึ้นไปชกกับคนดูหรือว่าลงมาข้างล่างสนามเนี่ยก็ยังมาชกกับคนดูอีกเรียกว่าตอนนั้นเนี่ยโดนลงโทษหนักมากครับมูลค่าที่เขาโดนแบนห้ามทำการแข่งขันเนี่ยกว่า5 ล้านเหรียญโอ้โหมันมหาศาลจริงๆนะครับหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปครับเชื่อว่ามันมีอีกเหตุการณ์นึงครับที่ติดตาติดใจเพื่อนๆทุกคนเนี่ยนั่นก็คือปี 2012ในช่วงนั้นเนี่ยเขาใช้ชื่อว่าเมตตาเวิลด์พีซแล้วนะครับแต่การเล่นของเขาเนี่ยมันยังไม่มีความเมตตาเลยครับจังหวะนั้นเนี่ยเป็นการสับศอกใส่เจมส์ฮาร์เดนครับโอ้โหล่วงลงไปทันทีเลยครับเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยเข้าสู่ concussion protocol เลยครับเรียกว่าไม่สามารถที่จะเล่นทำการแข่งขันต่อไปได้เนี่ยนะครับเจ้าตัวตอนนั้นเนี่ยก็โดนแบนไปอีก7 เกมครับโอ้โหหนักหน่วงมากๆฮะหลังจากจบเกมนะคะรอนอาร์เทสค่ะหรือว่าเมตาเวิลด์พีซในขณะนั้นนะคะเขาก็ได้ออกมาขอโทษค่ะแล้วก็บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะเขาก็แค่กำลังสะใจค่ะและดีใจที่เขายัดห่วงได้สำเร็จในตอนนั้นนะคะเขาไม่ได้สนใจเลยค่ะว่ามีใครอยู่ตรงนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นเจมส์ฮาร์เดนอยู่ตรงนั้นค่ะเจมส์ฮาร์เดนนะคะผู้เคราะห์ร้ายอยู่ตรงนั้นค่ะร่วงไปเลยค่ะสวยจริงๆครับเรามาต่อกันที่อันดับ3เลยค่ะจอมเก็บสตาร์ทีมตรงข้ามค่ะอย่างซาซาพาชูเรียค่ะสำหรับซาซาพาชูเรียเนี่ยครับอย่างที่แอดมินตูนพูดเลยครับเขาคือจอมเก็บสตาร์ทีมตรงข้ามครับยกตัวอย่างชัดเจนเลยนะครับจังหวะที่เขาชนกับรัสเซลเวสต์บรูคจังหวะที่เขาล้มใส่รัสเซลเวสต์บรูคเนี่ยมันมีเจตนาแอบแฝงครับที่อาจจะต้องการทำให้เขาเนี่ยบาดเจ็บซ้ำแต่ที่ชัดเจนมากๆและเป็นที่โจทย์จันเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยนะครับก็คือนัดชิงสายปี 2017 ครับในเกมที่1จังหวะที่คาวายเลเนิร์ดกำลังจะยิงครับและตัวเขาเนี่ยก็เข้าไปประกบชิดเลยครับและขาของซาซาพาชูเรียเนี่ยก็ไปอยู่ตรงขาจังหวะที่คาวายเนี่ยจะลงมาและแน่นอนครับคาวายเลเนิร์ดก็ขาพลิกแล้วก็เล่นไม่ไหวตอนนั้นเนี่ยโหสเปอร์เนี่ยที่แฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยต้องการจะชมโหนัดชิงสายที่มันสนุกปรากฏว่าเละเลยครับ 4-0 พอไม่มีคาวายเลเนิร์ดสเปอร์สู้ไม่ได้แน่นอนครับหลังจากจบเกมเนี่ยครับโอ้โหเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์มากๆครับโดยเฉพาะโค้ชป๊อปเนี่ยด่าเลยว่านี่มันเจตนานี่มันต้องการเก็บคนแต่แน่นอนครับเจ้าตัวเนี่ยไม่มีทางที่จะยอมรับแน่นอนว่าเขาตั้งใจหรือเปล่าแต่อย่างที่บอกเนี่ยครับมันเป็นการเล่นที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นครับและการเล่นของซาซาในเพลย์นั้นเนี่ยที่ทำใส่คาวายเลเนิร์ดเนี่ยนะครับมันเลยทำให้ NBA เนี่ยออกกฎขึ้นมาใหม่ครับเรียกว่าซาซารูลส์หรือว่ากฎของซาซานั่นคือตัวประกบเนี่ยถ้าเกิดทำการประกบแล้วเนี่ยจังหวะที่ผู้เล่นยิงขึ้นมาเนี่ยแล้วไม่มี landing space เนี่ยหรือว่าจังหวะให้เขามีพื้นที่ในการจะเอาขาลงมาเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยกรรมการสามารถรีวิวดูภาพช้าได้และสามารถให้ฟาวล์เทคนิคได้ซึ่งถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยนะครับดูภาพช้าปุ๊บเนี่ยเห็นว่ามันมีเจตนาที่ต้องการทำให้ผู้เล่นเนี่ยบาดเจ็บกรรมการเนี่ยสามารถให้เป็นฟาวล์รุนแรงหรือว่า flag and one ได้เลยครับอันนี้ถือว่าเป็นกฎใหม่ของ NBA ครับสำหรับตรงนี้นะคะไม่มีใครสนใจหรอกค่ะว่าคุณเจตนาหรือไม่เจตนาค่ะคือดูแล้วเนี่ยก็เห็นชัดเจนเลยค่ะว่าเล่นนอกเกมต้องการจะเก็บคนนะคะแฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยก็พลอยเซ็งไปด้วยแทนที่จะได้ดูเกมมันๆนะคะกลายเป็นว่าสเปอร์สเนี่ยก็สู้ไม่ไหวเลยค่ะเรามาต่อที่อันดับ2เลยค่ะเมื่อพูดถึงการวางขาการเล่นตุกติกการเล่นสกปรกเนี่ยขาดไม่ได้เลยค่ะบรูซโบเวนค่ะอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่รู้เป็นเวรกรรมของสเปอร์หรือเปล่าครับที่บรูซโบเวนเนี่ยเคยทำเอาไว้กับผู้เล่นคนอื่นๆครับกรรมมันเลยมาตามสนองสเปอร์ครับที่คาวายเลเนิร์ดโดนซาซาพาชูเรียเก็บเนี่ยแหละครับโอ้โหอันนี้ต้องย้อนกลับไปนะครับตั้งแต่สมัยที่บรูซโบเวนเนี่ยเข้ามาสู่ NBA ใหม่ๆเนี่ยเขาไม่ผ่านการดราฟต์นะครับแต่มาได้รับโอกาสกับสเปอร์ครับและเขาก็สร้างชื่อตัวเองครับโดยการเล่นเกมลับนี่แหละครับและก็เป็นส่วนสำคัญครับที่ทำให้สเปอร์เนี่ยคว้าแชมป์ได้ถึง3 ครั้งในขณะนั้นเนี่ยนะครับตัวบรูซโบเวนเองเนี่ยเขาติด All Defensive Team ของ NBA เลยนะครับทีมแรกเนี่ย5 ครั้งทีมที่2เนี่ยอีก3 ครั้งถือว่าไม่ธรรมดาในการเล่นเกมลับแต่การเล่นเกมลับที่ว่านี่นะครับมันเต็มไปด้วยการเล่นที่สกปรกครับไม่ว่าจะเป็นการตอดไม่ว่าจะเป็นการวางขาหรือที่บ้านเขาเนี่ยจะเรียกว่า walk under people หรือว่า undercut people เนี่ยนะครับโอ้โหอันนี้ต้องบอกว่ามันน่ากลัวมากๆนะครับสำหรับคนที่เล่นบาสเนี่ยจะรู้ดีว่าไอการเล่นแบบนี้เนี่ยมันอันตรายจริงๆครับยกตัวอย่างนะครับชัดเจนมากๆครับย้อนกลับไปในตอนที่เจอกับวินส์คาร์เตอร์ครับวินส์คาร์เตอร์กับบรูซโบเวนเนี่ยโอ้โหเป็นแบบอะไรที่แบบตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆครับว่านี่คือการเจตนาวางขาวินส์คาร์เตอร์เนี่ยครับโดนหนอๆโดนหนักๆครับกว่า3 ครั้งจนตอนที่มาอยู่กับนิวเจอร์ซีย์เน็ตส์ในขณะนั้นเนี่ยนะครับเกือบจะทนไม่ไหวครับเรียกว่าจะมีเรื่องอยู่แล้วครับพอโดนแล้วโดนอีกโดนจนแบบเบื่อนี่ยังไม่เบื่อที่จะวางขากูอีกว่าเนี่ยอะไรประมาณอย่างนั้นเลยครับหรือจะเป็นจังหวะที่เจอโคบีไบรอันเนี่ยครับมีการเตะเข่ามีการวางขาครั้งแล้วครั้งเล่าดีที่โคบีไบรอันเนี่ยไม่เป็นอะไรนะโอ้โหเรียกว่าแต่ละลูกที่โคบีขึ้นยิงเนี่ยมันหวาดเสียวไปหมดเลยเพราะว่าพี่แกนี่ประกบชิดวางตลอดเลยครับน่ากลัวมากๆแต่ที่ชัดเจนที่สุดครับนั่นคือจังหวะคาราเต้คิกโอ้โหอันนี้ตูนเห็นภาพนี้จะงงมากๆครับว่านี่คือการเล่นบาสเหรอเนี่ยกระโดดทีมใส่คางวอลลี่เซอร์เบียกครับของทิมเบอร์วูฟในตอนนั้นเนี่ยโอ้โหเรียกว่าสวมวิญญาณนักคาราเต้เลยนะคะจริงครับสำหรับบรูซโบเวนนะคะหากมาเล่นในปัจจุบันเนี้ยค่ะน่าจะโดนลงโทษหนักมากเลยนะคะจาก NBA ค่ะไม่ว่าจะเป็นการโดนปรับเจอโทษฟาวล์รุนแรงอ่ะและอาจจะต้องเจอโทษห้ามลงทำการแข่งขันอีกบานเลยนะคะกระโดดเตะกันขนาดนี้
เรามาปิดท้ายกันด้วยอันดับ1ตลอดกาลค่ะของจอมเล่นสกปรกจอมเล่นตุกติกของ NBA ค่ะนั่นก็คือบิลแลมเบียร์ค่ะของ Bad Boy Detroit Pistonsอันนี้ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าส่วนตัวแอดมินเนี่ยไม่มีโอกาสได้รับชมการแข่งขันของบิลแลมเบียร์เลยแม้แต่ครั้งเดียวที่เห็นเนี่ยนะก็คือไฮไลท์เก่าๆครับหรือว่าจะเป็นสารคดีกีฬา The Last Dance ที่เราเห็นเนี่ยนะครับแต่พอได้รับชมไฮไลท์เก่าๆต่างๆเนี่ยครับก็ไม่แปลกใจครับว่าทำไมครับเขาถึงยกให้บิลแลมเบียร์เนี่ยเป็นผู้เล่นที่สกปรกที่สุดของวงการ NBA ครับเพราะว่าการเล่นของเขาเนี่ยนะมันเป็นการเล่นที่เจตนาทำให้ผู้เล่นเนี่ยบาดเจ็บเจตนาอัดคนเจตนาเล่นรุนแรงโดยที่ไม่สนใจว่าเพื่อนร่วมอาชีพเนี่ยจะเป็นยังไงจะจบชีวิตการเล่นหรือเปล่าอันนี้คือเขาไม่สนใจเลยไม่แปลกใจครับว่าทำไมทุกคนเนี่ยถึงเกลียดบิลแลมเบียร์มากๆเพราะว่าเขาเล่นแบบนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจิตใจเนี่ยทำด้วยอะไรนะครับไม่รู้ว่าใครเนี่ยถ่ายทอดมาให้แต่อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นการเล่นที่น่ากลัวมากๆครับถ้าเจอผู้เล่นแบบนี้เนี่ยควรจะอยู่ห่างๆหรือไม่ควรเล่นด้วยเลยจริงๆแล้วยิ่งไปกว่านั้นค่ะดูท่าทางแล้วเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยก็ชิลมากเลยนะคะไม่ได้รู้สึกผิดหรือว่าอะไรเลยนะคะไม่น่าเชื่อเลยจริงๆแล้วค่ะยังมีอีกมากเลยนะคะสำหรับนักกีฬาที่เล่นนอกเกมเนี่ยค่ะแต่นี่คือบางส่วนค่ะที่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยไม่มีใครอยากเจอเลยค่ะแล้วเพื่อนๆล่ะคะเคยเจอไหมคะโดนเล่นสกปรกใส่ค่ะคอมเมนต์ลงมาคุยกันด้านล่างเลยนะคะท้ายสุดนี้ค่ะอย่าลืม Subscribe พวกเราที่โลโก้ NBA Mania ตรงกลางด้วยนะคะดูแลสุขภาพนะคะทุกคนวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนค่ะขอบคุณนะคะ